วัสดีค่ะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่พระราชวังนิมเฟนบวร์กพวกเราเดินทางด้วยรถรางนะคะมายังจัตุรัสมาเรียนพลัสนะคะตรงที่ว่าการเมืองมิวนิกค่ะตอนนี้เราเดินมาที่โฮฟการ์เดนนะคะของราธเฮาส์เดินเข้าไปด้านในนะคะก็จะมีร้านอาหารนะคะสวยมากค่ะร้านกาแฟที่เก่าแก่ของเยอรมันนะคะดันไหมอ่ะพอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะก็เลยปิดถนนตรงที่เราเห็นด้านหน้านะคะก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะของแบรนด์เนมนะทั้งถนนเส้นนี้ทั้งถนนเลยนะคะที่เราเห็นด้านหน้านะคะก็คือพระราชวังเรซิเดนต์นะคะของมิวนิกเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีนะคะมีถึง130ห้องที่เห็นคือโรงละครโอเปร่านะคะพวกเราไม่ได้เดินเข้าไปเที่ยวชมด้านในนะคะเวลาไม่พอเหมือนเดิมตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปยังจัตุรัสโอเดียนพลัสเป็นจัตุรัสที่สวยงามค่ะจับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะสวนนะคะอยู่ในโฮฟนะคะเยอรมันเรียกโฮฟแต่จะเหมือนจะเป็นลานกว้างนะคะที่ล้อมรอบไปด้วยตึกสวนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในพระราชวังเรซิเดนต์นะคะโบสถ์สีเหลืองที่เราเห็นนั่นคือโบสถ์เทียติเนอร์นะคะสร้างในศตวรรษที่17นะคะเป็นสไตล์บาร็อกตอนปลายนะคะที่เราเห็นยิ่งใหญ่อยู่นั่นก็คือเฟนแฮนฮาร์เลอร์นะคะเป็นระเบียงขนาดใหญ่นะคะสร้างมาตั้งแต่ในปี 1841 นะคะสมัยพระเจ้าลุดวิกที่1นะคะแห่งบาวาเรียนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติสดุดีแก่กองทัพบาวาเรียนะคะปัจจุบันก็จะเป็นพื้นที่ในการจัดแสดงคอนเสิร์ตกลางแจ้งค่ะติดกันกับโอเดียนพลัสก็จะเป็นโฮฟการ์เดนนะคะเป็นสวนขนาดใหญ่นะคะเราเดินไปดูข้างในกันค่ะเดินเข้ามาที่โฮฟการ์เดนนะคะในสวนนะคะคนเยอะเลยค่ะด้านหลังก็จะมีเบียร์การ์เดนด้วยนะคะภาพวาดสวยงามมากค่ะเป็นภาพเกี่ยวกับนะครับประวัติศาสตร์ของเยอรมันนะคะในอดีตกษัตริย์ของเยอรมันดูยูทูบเบอร์ของเรานะคะทุ่มเทขนาดไหนคะทุกคนดูสวนนี้ร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคนผู้คนเข้ามาเดินชมสวนมาเดินเล่นกันสวยมากเลยค่ะabout you. I promise I will stay forever close.
เล่นเปียโนในสวนด้วย เพราะมากค่ะ fall and rise. Funny how you can open up the gray sky with only one of your sweetest smile. We go together. It's all I know. Side by side is how we ถ้าเดินต่อเข้าไปอีกนะคะ ก็จะเป็นสวน English Garden นะคะ แต่ว่าพวกเราเดินไม่ไหวแล้วค่ะ กลับกันก่อน รอความกันนะหลังเพราะว่าถ่ายวิดีโอเยอะ จะมาอีกไหมคะ มาเหมือนเดิมค่ะสู้ตายค่ะสู้ตาย ออกมาเราก็เจอกับกลุ่มนักเต้น K-POP กลุ่มนี้นะคะ สอบถามมาเห็นว่าเคยร่วมงานกับลิซ่าด้วย ใกล้ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะคะ เลยมานั่งดื่มเบียร์ใจเย็นๆรอรถไฟกันก่อนค่ะ ขอบคุณตัว9ยูโรนะคะ ที่ทำให้วันนี้นะคะพวกเราได้เดินทางมาเจอกัน แล้วก็เที่ยวกันอย่างมีความสุขค่ะ พร้อมกับมิตรภาพดีๆนะคะ ที่เรามีให้กัน ทริปนี้ถือเป็นทริปสุดท้ายนะคะของตัว9ยูโรเที่ยวทั่วเยอรมนีนะคะ เพราะว่าหมดโปรโมชั่นแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าพวกเราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ทริปนี้พวกเราสนุกกันมากๆค่ะ